ริวเหรอน่ารำคาญครับแต่ว่าเรื่องการกวนตีนหรือว่าการเล่นของมันอะคือแบบมันจะไม่ค่อยฟังอ่ะดิวมึงต้องฟังเว้ยแบบหลายๆอย่างหรือว่าการเล่นบางทีแบบมึงต้องดูว่าใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้จะไปเล่นกับพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยบางจุดมันก็เล่นไม่ได้ไงเหมือนมันจำแนกเวลาเล่นกับเวลาจริงไม่ออกอันนี้คือกวนตีนหรือว่าไม่ได้ฟังจริงเรามีแบบความคิดนี้ว่าเขาเลือกถูกจริงใช่ไหมวะอะไรเงี้ยมันดูเข้ากับคนไม่ได้เลยแล้วเราคิดว่าเราเข้ากับใครได้ในนั้นมากที่สุดตอบไม่ได้เลยพี่จับมือฉันข้ามผ่านคืนนี้ด้วยกันไม่มีอะไรจะดีกว่านี้เวลาที่แสนพิเศษให้โลกทั้งใบมีแค่เรา just come with me จะทำให้เธอได้ลืมทุกอย่างแค่จดจำนาที I just want you I just need you I just want you I just love you ครับผมชื่อริวนะครับวชิรวิทย์อายุ17 ปีครับผมริวเป็นนักกีฬาปิงปองตัวใหญ่มากสูงหน้าตาดีเลยหล่อตอนนั้นมีทางโฟล็อกอยากจะชวนริวเนี่ยมาแคสครับผมทั้งร้องทั้งเต้นอย่างนี้เขาถามว่าริวเป็นไหมริวบอกว่าริวไม่ได้เป็นเลยครับผมเขาบอกว่าไม่เป็นไรให้มาแคสก่อนแต่ตอนแรกเข้าห้องมาริวทำอะไรไม่ได้เลยครับแต่ริวมีไอดอลไงคือเราด้วยความที่เป็นนักกีฬามาก่อนแต่ว่าช่วงหลังริวมาชอบวงเอ็กโซครับผมชอบชานยอนกับเซฮุนครับก็จะแบบเห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจอยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองในด้านพวกนี้บ้างแบบริวอยากจะเก่งให้เหมือนเขาคนที่มีไอดอลเนี่ยมันต้องอยากบ้างแหละหรือเหมือนแบบต้องอยากเป็นมีความชื่นชอบเป็นศิลปินบ้างแหละริวโอเคนะพี่ริวรู้สึกว่าเรากล้าทำเราก็ดีใจมากๆแล้วครับเหมือนแรกๆมาพอมันเข้ามาคนสุดท้ายแล้วคนอื่นมันสนิทกันอยู่แล้วครับมันก็ต้องใช้เวลาในการเบลนกันนิดนึงใช่ไหมครับมันจะเป็นการปรับตัวที่เข้ากันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทุกคนจะแบบดูอารมณ์เสียจากที่ผมรู้สึกนะริวเป็นเด็กที่มีแบบบับเบิ้ลของตัวเองสูงมากแล้วเขาก็ที่อยู่ในแบบโลกของเขาคือบางทีริวเป็นคนที่อยู่ๆก็ alert ก็คือ alert เลยอยู่ๆก็จะเงียบก็คือเงียบเลยเงียบคือแบบเราแค่อยากอยู่ในโลกของเราน่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยแหละที่แบบเรายังเป็นอินเด็กพวกที่เขาไม่ได้คือผมรู้ว่าแบบมันริวเป็นคนพยายามพี่แล้วมันเครียดแบบนอกจากมาคนสุดท้ายนอกจากจะต้องเข้ากับพวกผมไม่ได้แล้วเรื่องเต้นเรื่องร้องเรื่อง acting มันก็ต้องพยายามฝึกให้มันเท่าพวกผมแต่คอยช่วยอาจจะแบบช่วยไม่ได้เยอะมากเพราะเราไม่ได้แบบเอ็กเพรสในแต่ละเรื่องเหมือนกันแต่เราจะรู้ไงว่าแบบน้องเขาจะเป็นยังไงเพราะเหมือนเราเคยอยู่ในสังคมนักกีฬามาก่อนเราก็เข้าใจแต่ว่าสิ่งดีๆที่แบบเราเข้าใจเลยมันจะมีความอดทนมีความพยายามมากถ้าเป็นในโมเมนต์แรกๆอ่ะกูมีอารมณ์ที่อยากทิ้งมึงเหมือนกันแหละจริงแต่พอมันดูเหมือนแบบพอมันอยู่ด้วยกันนานแล้วอ่ะมันก็รู้ว่าเหมือนแบบเข้าใจกูเข้าใจมึงนะไม่ได้จะเสียแล้วทำไม่ดีอย่างเดียวรู้สึกยังทำไม่ได้ดี
น่าจะกดดันครับแล้วก็อยากจะตามพี่ๆเนี่ยตอนนี้ทำดีที่สุดแล้วก็จะพยายามฝึกฝนต่อไปครับเสียงไม่ถึงอยากจะขอโทษคนดูครับผมคือตอนนี้ก็พยายามให้มันโอเคที่สุดแล้วสู้ แต่ว่าทุกวันนี้ริวก็ทำได้ดีครับ คือพอริวมันเบลนด์เข้ากับพวกผมได้แล้วมันจับจังหวะได้แล้วแบบริวมันก็เป็นน้องที่แบบน่ารักคนหนึ่งครับ แล้วก็หลังๆเราเริ่มคุยกันมากขึ้นแบบ เราก็เห็นถึงแบบความที่มันพยายามเข้าหาผมนะมันจะทักผมมาบ่อยพี่เจมส์อยู่ในพี่ครับ ก็พยายามปรับตัวอยู่ด้วยการแบบฟังพวกพี่เขาให้มากขึ้น เต้นดีขึ้นนะ คือแบบเริ่มมีกรูฟเริ่มมีแบบจับจังหวะได้มากขึ้น จากที่แต่ก่อนคือค่อมจังหวะอะไรอย่างเงี้ยฮะ พูดถึงการแสดงเลยคือมันมีธรรมชาติที่ดีมากเลยนะดิวการแสดงถือว่าดีเลยฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ริวก็เหมือนเอาผมเป็นแบบแพทย์ผิวหนังประจำตัวชอบไลน์มาตอนประมาณตี 3แล้วคำถามที่แม่งมากของริวเนี่ยพี่ต่อครับอะโลเวล่าเจลคืออะไรพี่ ตี 3พี่ตี 3ริวนี่เป็นกำลังใจในห้องขาเต้นได้ทุกครั้งที่เราตามไม่ทันอ่ะผมหันหาใครไม่ได้เลย นอกจากริว อ๋อริวเต้นเก่งสอนเราได้เหรอ ไม่ทันเหมือนกัน แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ท่านี้มันยากเนี่ยริวนายก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมแล้วริวจะหันมาสอบตามว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ ริวไม่เคยคิดว่าคำพูดที่พวกพี่เขาพูดทุกคนเลยแบบไม่เคยมีคำไหนที่แรงสำหรับริวแต่ริวคิดว่ามันเป็นการที่แบบรู้สึกเจ็บใจมากกว่าเขาติเราเรื่องที่เป็นด้านความสามารถที่เป็นแบบร้องเพลงหรือเต้นริวไม่คิดว่าแบบมันคืออุปสรรคอะไรของริวหรือว่าไม่คิดว่ามันเป็นคำด่าริวคิดว่ามันแบบมันทำให้เราแบบมีแรงฮึบมากขึ้นครับผมแล้วก็มันทำให้เราเตือนสติว่าแบบเรากำลังทำอะไรอยู่ว่าเราควรที่จะทำแบบดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับกดดันตัวเองมากกว่าที่อยากทำให้มันดีสุดท้ายเขาต้องทำได้ผมเชื่อว่าจะต้องได้แน่นอน ริวเป็นคนที่เหมือนแบบพี่ผมเรียนร้องเพลงได้ไหมพี่ผมเรียนเต้นได้ไหมพี่แบบไอความพยายามตรงเนี้ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเด็กไทยหรือบอกทุกคนกันว่าเนี่ยแหละคือคนตัวอย่างคือตัวอย่างหนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะใจอย่างเดียวเลยนะที่มีไม่ว่าอะไรจะเกิดอ่ะมันก็เราก็ต้องทำเต็มที่อ่ะสุดท้ายเขาเลือกมาแล้วมันคือสิ่งที่โอเคเขาเลือกมาแล้วแหละแล้วก็จูนแล้วก็ดันทุกคนเข้าไปด้วยกันดันทุกคนเราจะจับมือกันไป9 คนเลยนั่นแหละไม่ทิ้งกันริวคาดหวังแบบริวแค่คาดหวังว่าเราอยากจะเข้ามาพัฒนาตัวเองเรื่องดังริวว่ามันคือผลกำไรของชีวิตริวคิดว่าถ้าเราทำออกมาดีแต่ว่าความคาดหวังที่เราหวังว่าเราจะดังเนี่ยแต่ว่ามันไม่กลับมาเป็นงั้นขึ้นมาเราจะทำยังไงริวเลยคิดว่าเราไม่ได้คาดหวังตรงนี้เราก็คิดว่าถ้ามันไม่ได้ดังเราก็ไม่เป็นไรแต่เราแค่แบบความสามารถเราเพิ่มขึ้นก็พอแต่ว่าถ้ามันดังขึ้นมาริวคิดว่ามันน่าจะเป็นกำไรชีวิตเขาขึ้นเวทีได้เขาเพอร์ฟอร์มได้เขาร้องเพลงได้ดีไหมยังไม่ดีที่สุดหรอกครับแต่ถ้าเกิดริวเริ่มต้นแบบนี้นั่นหมายถึงว่าคุณนึกภาพว่าถ้าริวไม่หยุดทำสิ่งนี้อีกปีนึงอะเราเห็นริวในเวอร์ชันไหนผมเป็นอะไรที่แม้กระทั่งไม่ใช่แฟนคลับอะตัวทีมงานเองหรือตัวผมเองเนี่ยยังอยากรู้สึกว่าแบบจะเห็นริวในปี 2020อะถ้าริวไม่หยุดทำสิ่งนี้ริวจะเป็นแบบไหนริวจะเป็นเหมือนไอดอลเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นริวสัญญาเลยครับว่าริวจะพัฒนาฝีมือของริวให้ดีกว่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับวันนี้อยากชมนี่ครับริวน้ำเสียงที่มันแบบออกผ่านไมค์ไปคือแบบเฮ้ยริวมันมาว่ะบอกเลยว่าเห็นสายตาที่เปลี่ยนไปของริวแบบชัดเจนมากๆเป็นริวแบบมีความมุ่งมั่นมีความบอกเลยว่าเร็วเก่งปากเลยอ่ะเก่งปากอยากชมว่าเก่งมากริวเก่งมากไม่ได้เก่งเกิน
กำลังปรับจูนจังหวะสัดส่วนอยู่ว่าควรร้องไงให้มันถูกต้องครับเป็นกำลังใจให้น้องแจ็คกี้ครับตอนนี้คือเสียงน้องเขายังไม่มา แล้วก็สัดส่วนยังไม่ถูกต้องแล้วค่อยๆปรับแก้ไปเรื่อยๆมันก็ได้ครับ ตอนซ้อมเหรอตอนซ้อมมันก็ยากนะช่วงแรกๆเพราะว่าเราเพิ่งอัด Into the Light with Night by Night แล้วก็เราก็มาซ้อมซิงเกิลต่อเลย มันก็เลยแบบทำให้สุขภาพเสียงเรามันอาจจะไม่แข็งแรง ไม่คือตอนเนี้ยพี่ว่าประสบการณ์การอัดเพลงเรายังน้อยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจโทนคือโทนเดียวกันว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันนอกจากโทนของตัวเองแล้วเนี่ยพอเราทำงานเป็นกลุ่มปุ๊บอะมันต้องรักษาโทนของเพลงด้วยว่ามันต้องไม่โด่ง ทั้งใบไม่เคยรู้จะ come with me จะทำให้เธอได้ลืมทุกอย่างแค่จดจำนาทีนี้ได้ สู้ๆพี่ก็ เป็น MV ที่เหนื่อยชิบหายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือแบบการไปถ่าย MV คือเหนื่อยมากเพราะว่า เสื้อผ้าอากาศที่เต้นเวลานอน แทบไม่ได้นอนอยู่เลยได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยถ่ายเสร็จตี 2 ตี 3กลับมาต้องตื่นตี 5อะไรเงี้ยมันไม่ได้นอนนะ คืนนี้ถึงกี่โมงดี เขาบอกตี 2 ครับ ไนท์ไลฟ์จริงเลยมึง เลือดคนตาจางครับตอนนี้ มันยากมากเลยอะเพราะว่าพอเราเต้นบนทรายแล้วทรายมันจะยวบใช่ป่ะมันเลยทำให้เราแบบเราใช้แรงค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันจะทำให้การทรงตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เต้นคมได้ยากอะไรอย่างเงี้ย อย่างมันร้อนไปหมดการที่เราต้องแบบนอนบนถนนหรือว่าโดนแดดเผาตลอดเวลามันค่อนข้างรู้สึกว่าทรมานบวกกับชุดเราอีกอะชุดเราแต่ละคนก็ไม่ได้แบบมีความสบายอะไรเลย คือตอนซ้อมอะริวเป็นคนที่จำท่าไม่ได้ที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงอารมณ์เพลง การเต้น การบล็อกกิ้งทุกๆอย่างเลยครับจะแบบริวจะหนักมากๆเอ้ยดี ก็ได้เห็นมึงไม่ร้องมันจะใช้ได้ไงอะแล้วเตือนแม่งชอบเถียง ไม่คือเอาจริงๆคือผมไม่รู้ว่าไอ้คนนี้ต้องร้องได้เลยก็ไม่ร้อง ตลกอ่ะเข่ามันลงครับผมคือเวลาเต้นแล้วแบบมันต้องมีท่าที่ผมเอาเข่าลง แล้วกางเกงมันมีรูไงแล้วมันหลายๆรอบมันก็เลยนิดนึง พร้อมตายไปด้วยกันครับตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราเต้นบนทรายอ่ะคือเราถ่ายกัน3 วันสิ่งที่หนักคือพาร์ทเต้นครับด้วยความที่ว่าเราใส่รองเท้ามีส้นแล้วคือทรายที่เราเต้นอ่ะมันเป็นทรายแบบทรายไปเลยครับทรายที่ดูดแรงอะฮะแล้วเราเต้นบนทรายแบบมากกว่า3 ชั่วโมงอีกมั้งแล้วแบบเต้นเรื่อยๆเลยช็อตหนึ่งเปลี่ยนมุมช็อตหนึ่งเปลี่ยนมุมช็อตหนึ่งเปลี่ยนมุมกดอัพบ้างไกลบ้างมุมบนบ้างมุมล่างข้างๆผู้กำกับถือบ้างแล้วยิ่งแบบผู้กำกับเป็นคนเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ไซริตก็เป็นเกาหลีเขาก็แนะนำว่าแบบเนี่ยมันยังดูแบบธรรมดาไปตรงไหนคนไหนแบบยังดูไม่โอเคหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นอ๋อใช่พ่วงกับเกาหลีบ่นด้วย แบบริวอะไรเงี้ยริวว่าพี่ขอโทษแบบเบียเน่ซาลังเอมันบอกเอาไว้ มันต้องเป็นเปิดปะยังไม่เท่าอีกรอบก่อนพอผมเข้าไปผมเซนเตอร์มันไม่เซนเตอร์เนาะดูแล้วเป็นไงมั้ย ไม่ดีครับทำไม นี่คือรอยเท้าเวลาเราแบบเหยียบหมุนหรืออะไรเงี้ยครับเมื่อกี้แบบเต้นเสร็จแล้วแบบล้มเลยอะแบบขาชา มันไม่ใช่ไม่รอดแต่มันต้องดีกว่านี้ใช่เพราะมันเป็นจุดเล็กๆที่แค่คลิกนิดเดียวมันก็ได้แล้วอ่ะ
เมื่อกี้เราพยายามเต้นแล้วเราพยายามใส่ไปที่กล้องถูกป่ะก็จะกลายเป็นว่ามันทำให้คอนโทรลไม่ได้หรือมันล้นความเก่งมันดูน้อยลงตัวตนน่ะดีขึ้น ขอน้ำให้พี่เจหน่อยพี่เจ แต่ว่ามันก็ต้องควบคู่กัน ก็ไอ้คุณปาขาเข้าใจเก่งขาปล่อยขาสบายสบายตะคิวรีแลกซ์คือแล้วก็ทำเรื่องเหมือนเดิมแค่รีแลกซ์คือ มีอินเนอร์ มัน นะเจ เดียวเองอ่ะ กังวลอย่าง แค่นิดเดียว เพิ่งชุดแรกครับชุด2ยังไม่ได้เริ่มเลยครับ เราจะไหวไหม ไหวดิครับเราซ้อมมาหนักกว่านี้ก็เคยมาแล้วครับแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ สู้ไหม สู้ ความสัมพันธ์ของ9คนระหว่างไทย MV หรือว่าทุกคนน่ะให้กำลังใจกันดีมากเลยนะเพราะว่าทุกคนก็ยังสู้กัน I love you guys ก็มันถ่ายด้วยกัน9คนนี่ก็ต้องไปด้วยกันสิ โอเคมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบหลายๆคนท้อแต่ว่ามันจะไม่ใช่ทุกคนท้อไปพร้อมๆกันในวันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งผมรู้ว่ามีใครมีพี่ท้ออย่างเงี้ยมันก็ตาเราแหละที่ต้องไปแบบเฮ้ยไม่ได้มานี่ขึ้นมาไม่ให้ออกเว้ยอะไรเงี้ย ทุกคนมันตื่นเต้นกันหมดอะมันเหมือนกับว่ายิ่งเราตื่นเต้นแล้วไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แม่งตื่นเต้นกันหมดอะไรเงี้ยดีดกันหมดมันก็ยิ่งดีดกันเข้าไปใหญ่ ก็มีไฟมากครับอยากทำให้มันดี ในคืนนี้ที่มีแค่เรา just me and you ที่ตรงนี้และเรื่องที่จะมีเพียงเราที่รู้ ดีใจมากที่จะแบบได้เห็นเขาแสดงและครั้งนี้ก็แบบได้เห็นเขามาเต้นได้ร้องเพลงเราแบบจะสนับสนุนตลอดเลยเขินอะดีทั้งเพลงเลยเมื่อคืนเปิดฟังทั้งคืน มันเป็นงานเปิดตัวเพลงแล้วแบบอยากเห็นเพราะเราชอบมากดีใจนะคะที่น้องๆทุ่มเทอย่างเต็มที่มีวันนี้ได้ก็รู้สึกดีใจค่ะก็ซัพพอร์ตต่อไปค่ะ มันรู้สึกเหมือนปลุกวงการทีป๊อปกลับมาอีกครั้งรู้สึกเหมือนรันวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหมือนแบบหลังจากขึ้นรถบัสแบบรักเข็มขัดเลย เต้นไว้ ผมเนี่ยต้องขอให้ใจตัวเองไม่ตื่นเต้นครับทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดแค่นั้นแหละ ห้ามร้องไห้นะไม่ร้องไห้เลยนะไม่ร้องไห้นะจะร้องไห้ทุกงานไม่ได้เลยไม่ได้ ผมรอบสุดท้ายหน่อยได้ไหมได้เต็มที่นะ ไปด้วยกัน ช่วยกูด้วย วันนั้นมันเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีมากเลยครับตั้งแต่ทำโปรเจกต์มามันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันอัดอั้นมาตลอดเวลาแบบยังไม่มีชิ้นงานไหนปล่อย แบบทุกคนก็ตั้งตารอกันว่าเฮ้ยเพลงแรกแบบเพลงแรกอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนเราทุกคนเหนื่อยและท้อมานานเหมือนเราซ้อมหนักแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ปล่อยเมื่อไหร่เราจะได้มีงานทิ้งช่วงนานมากหลังจากที่เราเปิดตัวกันวันที่แบบกุมภาพันธ์ปีที่แล้วมันนานมาก ผมก็คิดว่ามันก็คือโชว์ให้คนอื่นดูแบบไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนั้นสุดท้ายคือ วันที่เดบิวต์สเตจวันแรกแล้วภาพคนที่มารอเราเขามาซัพพอร์ตเราเยอะขนาดนั้นมันดีมากเลยพี่ดีแบบทั้งชีวิตผมไม่เคยมีแฟนคลับมาขนาดนี้มาก่อน5 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเลยวันนี้มาแล้ววันนี้ จริงปะเนี่ย
คนเยอะขนาดนี้มาก่อนก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจเราขนาดนี้เยอะมากพยายามไม่ตื่นเต้นแค่ซึมซับความตื่นเต้นนะเป็นพลังงานของเรา คือเราตื่นเต้นมากอะตอนแรกอะตื่นเต้นแบบหายใจไม่ออกอะตอนนั้นอะตอนอยู่ข้างเวทีรู้สึกแบบ อย่างนี้เลยอะพี่แล้วมันแบบมันรู้สึกว่ามันหายใจยังไงก็ไม่อิ่มอะ ไปไหมไปดิไม่สนิทกับพี่ตอนนี้แม่งรักพี่สัตว์เลยต้องรักมึงไอเดอของกูรักมึงเลยพอจังหวะที่เราอยู่หลังเวทีแล้วประตูกำลังจะเปิดแล้วทุกคนแบบส่งเสียงออกมาใจเต้นแบบปักเลยครับ เหมือนแบบคนที่รอเราอยู่อะแต่เรายังไม่ได้ออกไปอะแล้วมันเหมือนทุกอย่างมันแบบผลักดันให้แบบใจเราเต้นแรงแบบมากอะ กราฟมันเป็นอย่างเงี้ยความตื่นเต้นอะแบบค่อยๆมาแล้วแบบพอไอ้ม่านมันค่อยๆเปิดอะมันยิ่งพีคแต่พอม่านมันผ่านตาเราไปแค่เสี้ยววิเดียวอะทั้งหมดนั้นมันหายไปเลยอะโหวันนั้นแบบเป็นความฝันเลยพี่ มันเหมือนเรามีแรงอะมีแรงที่จะใส่ มันเป็นภาพที่พวกเรารู้สึกดีมาก แล้วมันดีมากวันนั้นแบบเหมือนทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ครับ มีแต่ความแฮปปี้มีแต่ความสุข ตั้งแต่เกิดมาก็ที่สุดเลยครับ ดีใจมากที่ทุกคนมาเชียร์เยอะๆขนาดนี้เมื่อกี้แบบสนุกมากอะ ๆจำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างครับแต่สนุกครับ มีความสุขมากๆ มีใต้ใบด้วย วันนี้เหมือนเป็นแบบเดบิวต์สเตจของเราในการที่เราก้าวเข้ามาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วหลังจากที่เราแบบซ้อมกันมาปี2 ปีล้มลุกคลุกคลานกันมามันแบบเป็นจริงวันนี้วันแรกมันเริ่มวันเนี้ยมันแบบสตาร์ทวันนี้ขึ้นมา เป็นเพลงเปิดของอัลบั้มของเราออมดูดรู้สึกทุกอย่างเกินคาดหมายมากๆที่แบบนายทุกคนให้เสียงเชียร์กับเราอย่างดีนะครับ คือผมไม่เคยเห็นการลานน้ำพุพารากอนล้นอ่ะ อันนี้ผมพูดจริงๆว่าในชีวิตนี้นี่คือครั้งแรกโคตรดีเลยมันเป็นความรู้สึกที่แบบ อยากจะเข้ามากล่อมทุกคนแล้วแบบบอกว่าขอบคุณจริงๆเลย พอเราเจอทุกคนแล้วแบบเราทะลุขีดจำกัดของตัวเองไปเลยอะพอมันถึงเวลาจริงปั๊บอะคือมันผ่านไปไวมากอะผมรู้สึกแบบมันคือความสุขจริงๆ ตอนที่เราซ้อมเราครูก็บีบเราเพราะว่าจินตนาการไปว่าข้างหน้ามีคนแบบ 5,000 คนอะไรเงี้ยเราจินตนาการเท่านั้นไม่ถูกเหมือนกันจนวันนี้ที่มันเห็นแบบเห็นจำนวนคนอย่างนั้นจริงๆเห็นคนที่ส่งเสียงเชียร์เราอย่างเงี้ยมันแฮปปี้แล้วเหมือนแบบจากวันแรกที่แบบคนยังไม่ค่อยเยอะขนาดนี้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนคนก็รอเราตั้งแต่แรกก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือแบบขอบคุณทุกคนมากจริงที่ยังรอพวกเรามานานขนาดนี้แล้วยังแบบเป็นกำลังใจที่สำคัญให้พวกเราตลอดไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนอยู่กับเรานานๆ อยากให้ทุกคนรู้ว่าทั้งหมดที่เราตั้งใจเราเหมือนแบบฝึกกันมาเราแบบมีแพชชั่นทั้งหมดกันมาคือเราทำให้พวกคุณในทุกคนนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆด้วยครับ เดินทางกับพวกเราต่อไปอย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนนะครับ เขาสึกแค่แบบเขามาซ้อมแต่เขาไม่ได้เอาใจใส่ลงไปในนั้นน่ะ มีทั้งความขี้เกียจมันมีทั้งความต่างๆมีข้ออ้างทุกสิ่งอย่างนอนน้อยมากเมื่อคืนไม่ได้นอนงานเยอะนู่นนี่นั่นมันคือคำข้ออ้างทั้งนั้นอ่ะ คือมันเหมือนกับทำไมวะมันทำกันบ้านน้อยหรือว่าอะไรวะมันรู้ว่าตัวเองแย่ที่สุดแล้วทำไมมันถึงยังพัฒนาได้ช้ามันยังไม่ดีอะเฟลนะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เด็กๆบางคนมันไม่ค่อยฉายแสงทำไมบางทีมันปกติมันทำได้ดีกว่านี้ทำไมวันนี้มันทำไม่ค่อยดีเลยวะอะไรเงี้ยเขาจะได้นักแสดงที่เขาต้องการจริงๆเหรอเพราะว่ามันเหมือนกับว่าวันนั้นทั้งวันอ่ะส่วนใหญ่ทำได้ไม่ค่อยดี มันเครียดจริงๆมันเหมือนแบบมันกดดันมากก็นี่คือแค่จุดเริ่มต้นไง
พบเธอ Hey เธอมาคนเดียวหรือเปล่า Hey เธอก็มองมาใช่หรือเปล่า No ไม่เอาอย่างเอาเลย Under the light over the night ผู้คนมากมายในพาร์ตี้แต่เหมือนว่าฉันเองกลับมองไม่เห็นใครยังมีแต่ you and me กับสายตาของเธอพาฉันให้เพ้อไปให้หลงอยู่ในภวังค์นี้ Baby what you do to me Baby what you do to me I just wanna get close to you แม้ว่าฉันจะคุมใจไม่อยู่ Ooh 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 Never found someone like